ครบเครื่องเรื่องการบริหารงานเชิงกลยุทธ์ครับไม่ว่าเราจะไปเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าเราอาจจะไปเริ่มต้นเป็นลูกจ้างพนักงานมืออาชีพทำอะไรก็แล้วแต่ล้วนต้องบริหารครับเริ่มต้นตอนทำงานเราอาจจะยังเป็นพนักงานใหม่แต่ทำงานไปสักพัก3 ปี5 ปีเราอาจจะขึ้นเป็นหัวหน้างานหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายนะครับโตขึ้นไปอีกหน่อยเราอาจจะต้องเป็นผู้จัดการนี่คือเส้นทางของลูกจ้างมืออาชีพ10 ปีเราอาจจะเป็นผู้จัดการ15 ปีเราอาจจะขึ้นไประดับผู้บริหารแต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจปีแรกเราอาจจะมีคนสัก2 คน3 คนแต่พอโตหน่อยอาจจะขึ้นเป็น5 คน10 คนโตมากๆขึ้นอย่างของคุณโอชวินเริ่มแรกๆมีแค่2 คนเขากับโคฟาวเดอร์ปัจจุบันมี70 คนนะครับคนเยอะขึ้นการบริหารมันต้องยากขึ้นแน่นอนในมุมของนักบริหารครับเราต้องบริหารอะไรบ้างโดยหลักการบริหารครับเขาแบ่งสิ่งที่ต้องบริหารออกเป็น5 ด้านนะครับถ้าสมมุติใครเรียนจบปุ๊บอนาคตไปเรียนต่อ MBA ไปเรียนต่อบริหารนะครับจริงๆวันนี้หลักสูตรบริหารก็จะสอนบริหาร5 ด้านหลักๆบริหารอะไรอันแรกสุดเลยต้องบริหารมาร์เก็ตติ้งบริหารด้านการตลาดเราต้องมีทักษะการบริหารด้านการตลาดนะครับการตลาดเราจะหาลูกค้ายังไงเราจะหาลูกค้าเราจากไหนเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นลูกค้าเรานะครับนี่คือ Marketing ด้านถัดไปครับ Financial บริหารการเงินเราต้องรู้ครับว่าเงินเราเข้าจากไหนเงินเราออกทางไหนบ้างเราจ่ายเยอะเราจ่ายน้อยกำไรเยอะหรือยังขาดทุนเยอะไปไหมขาดทุนเยอะมันมาจากอะไรและเราจะลดการขาดทุนนั้นได้อย่างไรเงินทุนไม่พอเราจะไปหาจากไหนได้บ้างไปกู้ยืมแบงก์ไปขอนายทุนออกหุ้นกู้นี่คือ financial เราต้องบริหารให้ได้ครับบริหารกระแสเงินของเราครับ account บริหารด้านการบัญชีครับเดบิตเครดิตค่าเสื่อมราคาต้นทุนที่ดินงบการเงินต่างๆนะครับต้องทำมาเป็นบัญชีนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องของการบัญชีที่มาที่ไปของเงินไปยังไงมายังไงนะครับทรัพย์สินของเรามีอะไรบ้างนะครับวัตถุดิบของเรามีเท่าไหร่นะครับนี่คือ account บริหาร operation นะครับ operation ก็คือปฏิบัติการบริหารการปฏิบัติการการทำงานครับตอนดำเนินธุรกิจเรามีการให้บริการอย่างไรเรามีกระบวนการในการผลิตอย่างไรสมมติถ้าเราต้องผลิตจะผลิตยังไงผลิตให้เยอะผลิตให้น้อยผลิตให้ถูกผลิตให้ได้คุณภาพนะครับ operation ก็คือมุ่งเน้นที่คุณภาพมุ่งเน้นที่ระยะเวลาการให้บริการเราบอกเราจะให้บริการลูกค้าฉับไวทำยังไงล่ะโอเปเรตยังไงเราบอกเราจะให้ลูกค้าได้สินค้าที่มีคุณภาพสูงสุดเราจะโอเปเรตยังไงให้สินค้าเราออกมาคุณภาพจริงซับไทยจีนเราบอกว่าสะอาดเว็บของเราสะอาดเราจะจัดการยังไงล่ะจะดูแลยังไงให้มันสะอาดจริงไม่มีภาพที่ไม่เหมาะสมไม่มีข้อความที่ไม่เหมาะสมปนเข้ามานี่คือโอเปเรชั่นพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กบอกว่าจะให้ Facebook เป็นพื้นที่ของครอบครัวและเพื่อนจริงๆให้ฟีดเกี่ยวกับการขายของลดลงพี่มาร์คก็ต้องปรับ Operation Toyota บอกว่าจะให้รถเป็นรถสะอาดอีโครักโลกToyota ก็ต้องปรับกระบวนการผลิตให้ควันดำมลพิษออกจากรถน้อยที่สุดนี่คือ Operation และสุดท้ายคือ HRD ครับ Human Resource Development นะครับคนของเรารับบุคลากรเข้ามาแล้วเราจะพัฒนายังไงให้เขาเก่งขึ้นล่ะ
จะทำยังไงให้เขามีความสามารถมากขึ้นล่ะถูกไหมเรามีลูกน้องนะเราอยากให้ลูกน้องเราเก่งเท่าเดิมหรือให้ลูกน้องเราเก่งขึ้นนะเก่งขึ้นแล้วทำไงให้เขาเก่งขึ้นล่ะต้องสอนจัดคอร์สอบรมพัฒนาคลาสนี้โปรแกรมนี้ก็เช่นกันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของ HRD ในการพัฒนาคนพัฒนาพวกเราให้เก่งขึ้นให้มีความสามารถมากขึ้นนะครับทั้งหมด5ด้านนี้แหละคือทักษะสำคัญของนักบริหารของผู้จัดการของผู้บริหารของเจ้าของธุรกิจนะเขาบอกว่าการเริ่มต้นเรียนรู้ทั้ง5ด้านเราไม่ต้องรอให้เราเป็นผู้จัดการก็ได้ครับเราเริ่มต้นวันนี้จริงๆแล้ววันนี้นะเราก็เกี่ยวข้องกับ5ด้านนี้อยู่แล้วเนาะลองนึกภาพใกล้ตัวเนาะวันนี้ใครบ้างครับที่แต่ละเดือนเงินไม่พอใช้ต้องถามว่าอาจารย์โชว์ได้ต้องถามว่าใครบ้างแต่ละเดือนไม่มีปัญหาเรื่องเงินเอางี้ดีกว่าน่าจะยกมือง่ายกว่าไหมเงินไม่พอใช้เกิดจากอะไรเราได้เงินน้อยหรือเราใช้เงินเยอะบางคนบอกได้เงินน้อยบางคนบอกใช้เงินเยอะโอเคแล้วใช้เยอะไปใช้ตรงไหนเยอะรู้ไหมกินเยอะเที่ยวเยอะซื้อของเยอะช้อปปิ้งเยอะเครื่องสำอางเยอะแล้วได้น้อยที่มารายได้เราได้กี่ทางเดียวคือพ่อแม่ใช่ไหมใครมีรายได้ทางที่2บ้างทำอะไรแพลวมีให้พิเศษเยี่ยมเลยบางคนบอกว่าไปทำรับอาชีพเสริมเช่นตามร้านเป็นพนักงานตามร้านบางคนบอกทำขายของออนไลน์Financial คือทำยังไงให้เราเนี่ยมีเงินพอใช้ในแต่ละเดือนในมุมของบริษัทในเชิงของธุรกิจเช่นกันครับในเชิงของธุรกิจคือเราต้องบริหารเงินสดรายได้กับรายจ่ายมันต้องเพียงพอครับได้น้อยขายได้น้อยแต่รายจ่ายเยอะเป็นไงฮะเจ๊งนะกระแสเงินสดขาดโอเคแรกๆเริ่มธุรกิจรายจ่ายเราต้องเยอะครับเพราะเราต้องลงทุนทุ่มงบซื้อของตั้งออฟฟิศสร้างนู่นนี่นั่นจ้างคนรายได้เรายังน้อยอยู่เราต้องหาเงินวันนี้เงินไม่พอใช้ทำไงฮะปลายเดือนนี้กู้ถูกต้องเลยโจอี้ Financial คือทำไงให้เราได้เงินกู้แบงก์กู้เพื่อนกู้พ่อแม่กู้แบงก์กู้บัตรเครดิตนี่ครับนี่คือตัวเราเนอะในเชิงของ Financial Account งบทำบัญชีมีใครทำบัญชีรายรับรายจ่ายบ้างมีไหมมีจบบัญชีด้วย มีใครจดบัญชีรายรับรายจ่ายบ้างวันนี้ซื้ออะไรใช้อะไรมีไหมคำถามคือถ้าเราไม่มีบัญชีเราจะรู้ไหมว่าเงินเราหายไปตรงไหนเยอะเรารู้ถูกไหมแต่เรารู้รายละเอียดแค่ไหนไม่ละเอียดถูกต้องการทำบัญชีคือเราต้องเห็นที่มาเลยเราจดเลยวันนี้เราจ่ายอะไรไปเท่าไหร่ได้เงินมาจากไหนในมุมของบริษัทก็เช่นกัน Account ในมุมบริษัทคือบริษัทจ่ายอะไรไปขายได้เท่าไหร่เห็นที่มาที่ไปนี่คือบริษัทนี่คือตัวเรา Operation นะเราต้องมาเรียนนะเพื่อมาหาเงินนะเราต้องฝึกฝนเราต้องตั้งใจเรียนนะเราต้องเรียนรู้เพื่อให้เราเก่งขึ้นเนาะนี่คือ Operation HRD เรามีเพื่อนไหมเรามีเพื่อนทำงานกลุ่มทำยังไงให้เพื่อนเราเนี่ยช่วยกันทำงานสำเร็จตอนสอบติวกันยังไงให้เพื่อนเราเก่งขึ้นหรือให้เพื่อนสอนเราได้นี่คือ HRD ดังนั้นครับมุมตรงนี้ไม่ใช่แค่ผู้จัดการแต่เราก็เกี่ยวข้องกับ5ด้านนี้อยู่โอเคคุยกันในกลุ่มนิดนึงธุรกิจของเรานะครับด้านมาร์เก็ตติ้งนะครับเราจะนึกถึงอะไรบ้างมาร์เก็ตติ้งเดี๋ยวเราจะนึกถึงอะไรมาร์เก็ตติ้งเราจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของมาร์เก็ตติ้งFinancial เราจะทำอะไรเรื่องของการเงินเราจะบริหารเงินสดยังไงคร่าวๆนะครับ Account บัญชีบัญชีเราจะต้องทำยังไงล่ะจ้างบัญชีหรือมีคนทำบัญชีเองเราต้องเน้นอะไร Operation เราบอกว่าของเราคุณภาพของเราไวของเราสะอาดของเราถูกต้องของเราน่าเชื่อถือเราจะ operate มันยังไงล่ะนะครับทำอะไร HRD คนของเราวางไว้เนี่ยมีคนเท่าไหร่ล่ะ
ตำแหน่งอะไรบ้างคร่าวๆคุยคร่าวๆก่อนคุยกันสัก3 นาทีครับ Yeah.